พี่คำแก้วและน้องคำล่า กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆริมทุ่งนาที่สายหมอกยามเช้าลอยคลอเหนือคันดินและเสียงไก่ขันปลุกหมู่บ้านก่อนตะวันจะพ้นขอบฟ้ามีเรือนไม้เก่าหลังหนึ่งตั้งอยู่ใกล้ต้นสะเดาในเรือนนั้นมีแม่เฒ่าผู้หนึ่งอาศัยอยู่กับลูกสาว2 คนพี่สาวชื่อคำแก้วน้องสาวชื่อคำล่าเมื่อยังเป็นเด็ก2 พี่น้องรักกันดั่งดวงใจเดียวไปไหนไปด้วยกันกินข้าวชามเดียวกันนอนหนุนหมอนใบเดียวเป็นประจำยามเช้าคำแก้วมักจะจูงมือน้องไปเก็บผักริมรั้วตกยามเย็นคำล่าจะนั่งฟังพี่เล่านิทานใต้แสงตะวันอัสดงถ้าน้องล้มพี่จะเป็นคนประคองถ้าน้องร้องพี่จะเป็นคนปลอบแม่เฒ่ามักมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนเป็นพี่น้องกันก็จงรักกันไว้เถิดลูกวันใดแม่ไม่อยู่แล้วจะได้ไม่โดดเดี่ยวคำแก้วฟังแล้วจดจำคำล่าฟังแล้วพยักหน้าแต่หัวใจของน้องกลับแอบฝันถึงโลกที่ไกลกว่าหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ยามค่ำคืนเมื่อแสงดาวพร่างฟ้าคำล่ามักชี้นิ้วขึ้นฟ้าแล้วพูดว่าพี่แก้วสักวันหนูอยากไปเห็นเมืองใหญ่เขาว่ามีไฟสว่างทั้งคืนมีชีวิตที่ไม่ต้องลำบากคำแก้วเพียงยิ้มลูบศีรษะน้องเบาๆแล้วตอบว่าถ้าวันนั้นมาถึงพี่จะเป็นคนส่งเจ้าไปเองไม่มีใครรู้เลยว่าคำพูดธรรมดาในคืนนั้นจะกลายเป็นคำสัญญาที่ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและหัวใจที่เจ็บปวดใต้ต้นสะเดามีเสียงหัวเราะของ2 สาวยังดังกังวานโดยไม่รู้เลยว่าการเวลากำลังพาพวกเธอไปสู่เส้นทางที่แตกต่างกันการเวลาไม่เคยรอใครจากเด็กหญิง2 คนคำแก้วและคำล่าก็เติบโตเป็นสาววัยรุ่นแม่เฒ่าเริ่มหลังงอมือสั่นโรคภัยค่อยๆคืบคลานเข้ามาเรือนไม้หลังเดิมยังอยู่แต่กำลังของผู้อยู่อาศัยกลับลดลงทุกวันวันหนึ่งครูประจำหมู่บ้านเอ่ยกับแม่เฒ่าว่าคำล่าเรียนเก่งหากได้ไปเรียนต่อในเมืองชีวิตจะเปลี่ยนดีขึ้นกว่านี้คำล่าฟังแล้วหัวใจเต้นแรงดวงตาเป็นประกายแต่ค่าเดินทางค่าเทอมคือกำแพงสูงสำหรับครอบครัวยากจนคืนนั้นใต้แสงตะเกียงริบหรี่คำแก้วนั่งพับผ้าเงียบๆก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองแม่และน้องแม่ให้ล่าไปเถอะพี่จะอยู่ดูแลแม่เองจะทำงานรับจ้างทำนาเย็บผ้าหาเงินส่งล่าเรียนเองแม่เฒ่าน้ำตาคลอลูกจะลำบากนะคำแก้วคำแก้วยิ้มบางๆพี่เป็นพี่ก็ต้องยอมเหนื่อยแทนน้องคำล่านิ่งงันน้ำตาไหลอาบแก้มหนูจะไม่ลืมบุญคุณพี่หนูสัญญาหลายวันต่อมาเป็นวันเดินทางหมอกคลุมท้องนาคำแก้วห่อข้าวเหนียวกับปลาแห้งใส่ถุงผ้ายื่นให้น้องพร้อมบอกว่าจำไว้นะล่าเมืองใหญ่สวยก็จริงแต่อย่าลืมหัวใจตัวเองรถโดยสารเคลื่อนออกจากหมู่บ้านแม่เฒ่ายืนมองจนภาพเลือนหายคำแก้วโบกมือลาน้องทั้งที่หัวใจสั่นไหวตั้งแต่นั้นมาคำแก้วต้องตื่นก่อนฟ้านอนหลังดึกทำทุกอย่างเพื่อให้เงินถึงมือน้องส่วนคำล่าก้าวเข้าสู่เมืองใหญ่พร้อมความหวังและความฝันที่กำลังรอการทดสอบในเมืองใหญ่สูงประงานและเต็มไปด้วยแสงไฟทั้งคืนตึกระฟ้าส่องแสงสะท้อนกับรถรางเสียงดนตรีจากผับและบาร์ดังสนั่นผู้คนเดินผ่านไปมาแต่งกายงดงามชีวิตเร่งรีบคำล่าในตอนแรกยังตั้งใจเรียนฟังอาจารย์เสี่ยมสอนใช้เงินที่พี่ส่งมาอย่างระมัดระวังเขียนจดหมายกลับบ้านเล่าเรื่องเรียนให้พี่ฟังด้วยถ้อยคำอ่อนหวานวันเวลาผ่านไปเพื่อนใหม่พาเธอเข้าสู่โลกอีกใบชีวิตวัยสาวต้องสนุกบ้างสิเรียนอย่างเดียวมันน่าเบื่อคำล่าค่อยๆเปลี่ยนไปทีละน้อยทีละน้อยวันแล้ววันเล่าคำล่าเริ่มแต่งตัวดีขึ้นเริ่มเที่ยวกลางคืนเริ่มใช้เงินมากกว่าที่พี่ส่งมา
จากร้านข้าวข้างทางกลายเป็นผับบาร์สว่างไสวใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมมือถือรุ่นใหม่และเดินเข้าออกห้างหรูหัวเราะคิกคักกับเพื่อนๆจากการนั่งเรียนเธอกลายเป็นสาวสังคมใช้เงินเกือบทั้งหมดที่พี่ส่งมาแลกกับค่าขนมค่าชุดค่าทำเล็บและค่าน้ำเมาคืนหนึ่งใต้แสงนีออนหลากสีคำล่านั่งจิบเครื่องดื่มในผับหัวเราะคิกคักโยนเงินลงบนโต๊ะโดยไม่รู้เลยว่าทุกบาทที่เสียไปคือหยาดเหงื่อของพี่สาวและแม่ทางบ้านต่อมาจดหมายที่ส่งกลับก็เริ่มหายข้อความสั้นลงและคำล่าเริ่มห่างจากความเป็นจริงของชีวิตบ้านนาชีวิตในเมืองยังคงสว่างไสวแต่หัวใจของคำล่าเริ่มหลงทางและลืมรากเหง้าที่เคยผูกพันจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีชีวิตในเมืองใหญ่เริ่มทิ้งร่องรอยความเหนื่อยล้าไว้บนใบหน้าเสื้อผ้าและมือถือรุ่นใหม่ยังอยู่ครบแต่ความสุขที่เคยได้กลับกลายเป็นเหมือนแค่ความฝันวันหนึ่งคำล่าตัดสินใจกลับบ้านเพื่อเยี่ยมแน่และพี่สาวแม้ใจจะเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและเกรงใจเมื่อมาถึงเรือนไม้คำแก้วกำลังตักน้ำเข้าบ้านเห็นน้องสาวปรากฏตัวเธอยิ้มบางๆและยื่นมือออกไปกุมมือน้องไว้ด้วยความดีใจแม่เฒ่าพร้อมน้ำตาวิ่งเข้ากอดลูกสาวล่าลูกกลับมาแล้วหรือคำล่านั่งลงทั้งร้องไห้ทั้งหัวเราะขณะพี่สาวเตรียมอาหารเย็นทุกอย่างยังคงเรียบง่ายและหัวใจอันอบอุ่นในบ้านยังไม่เปลี่ยนคืนนั้นสามแม่ลูกนั่งกินข้าวด้วยกันอีกครั้งเป็นภาพที่คำแก้วรอคอยมานานคำล่าพยายามพูดคุยให้เหมือนเดิมเช่นตอนที่ตนยังอยู่เล่าถึงชีวิตในเมืองใหญ่ถึงการเรียนการเที่ยวการใช้เงินฟุ่มเฟือยและความสนุกสนานที่เธอพบเจอแต่หัวใจของคำแก้วกลับสัมผัสได้คำล่าไม่ได้กลับมาเพราะคิดถึงหากกลับมาเพราะมีบางอย่างกดทับอยู่ในใจ2 วันผ่านไปคำล่าขอตัวกลับเมืองบอกว่ามีงานมีเรียนต้องรีบไปแม่เฒ่าโอบกอดน้องสาวแน่นพูดด้วยเสียงแผ่วเบาอย่าลืมบ้านนะลูกอย่าลืมพี่แก้วคำล่าเพียงพยักหน้าหลบสายตาพี่สาวก่อนจะก้าวขึ้นรถโดยไม่หันกลับมาคำแก้วมองตามด้วยหัวใจเจ็บลึกโดยไม่รู้สาเหตุเธอไม่รู้เลยว่าการกลับมาเพียงชั่วคราวของน้องสาวครั้งนี้คือสัญญาณเตือนของชะตากรรมหลังจากกลับมาเมืองใหญ่คำล่าไม่อาจทนความสนุกและแสงไฟนีออนรอบตัวได้เธอใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยยิ่งขึ้นใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมผืนใหม่ท่องราตรีในผับและบาร์จนแทบไม่เหลือเวลาให้การเรียนเวลานั้นเธอได้พบชายหนุ่มคนหนึ่งแต่งตัวดีมีรถใหญ่สัญญาให้ชีวิตสุขสบายเขาพาเธอไปอยู่คอนโดใหม่ใส่ใจอาหารเลิศหรูจนคำล่าหลงเชื่อใจต่อมาเวลาเรียนเริ่มลดลงและพึ่งพาชายหนุ่มเป็นหลักไม่นานผลการเรียนก็เริ่มตกต่ำขาดเรียนเป็นประจำจนเวลาผ่านไปเป็นปีเพื่อนๆก็จางหายสุดท้ายเธอเรียนต่อไม่ไหวไม่ใช่ไม่สามารถจ่ายค่าเทอมแต่เป็นเพราะใจมันถลำลึกจนกลับไม่ได้และแล้วโรงเรียนก็ได้ส่งหนังสือแจ้งตัดสิทธิ์ในการเป็นนักศึกษาเมื่อเธอกลายเป็นนักท่องราตรีเต็มตัวไม่นานร่างกายก็เริ่มสุดเพราะเหล้ายาและการนอนดึกชายหนุ่มที่เคยหวาดล้อมกลับทอดทิ้งเธอไปเพราะใจโลเลมากๆหลายตาทิ้งไว้เพียงเงินหมดมือและความรู้สึกอับอายคำล่านั่งร้องไห้อยู่ในห้องเช่าหัวใจว่างเปล่าทุกสิ่งที่เคยคิดว่าสวยงามกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ทำให้เธอสูญเสียทุกอย่างท่านความหวังที่พี่และแม่ฝากไว้ในที่สุดน้ำตาก็ทำให้คำล่าตระหนักได้ชีวิตฟุ่มเฟือยและความหลงไหลในเมืองใหญ่ไม่เคยให้ความสุขที่แท้จริงเธอจึงตัดสินใจหันหลังกลับบ้านไปหาพี่สาวและแม่ที่พึ่งพิงสุดท้ายที่เธอเหลืออยู่แม้คนที่เธอรักจะทิ้งไปแต่คนที่รักเธอยังรออยู่เสมอหลายเดือนต่อมาคำล่าจึงเดินทางกลับบ้าน
ครั้งนี้เธอไม่ได้กลับมาเพียงลำพังแต่มีท้องที่เริ่มโตชัดเจนเป็นเครื่องเตือนใจถึงความผิดพลาดที่ครั้งหนึ่งเคยมีความหวังแต่มันได้หายไปพร้อมกับวันที่เธอเลือกเดินเมื่อมาถึงเรือนไม้คำแก้วกำลังเก็บฟืนเข้าบ้านเห็นน้องสาวปรากฏตัวเธอตกตะลึงแต่ก็ยังไม่พูดอะไรที่กระแทกใจน้องพร้อมก้าวเข้ามากอดในใจเธอรู้ทันทีสีหน้าของน้องบ่งบอกได้ชัดแม่เฒ่ารีบเดินเข้ากอดลูกสาวทั้งน้ำตาล่าลูกกลับมาแล้วหรือแม่ดีใจเหลือเกินแต่ทำไมถึงมีข้าวของเยอะแยะขนาดนี้แม่เฒ่าพลางพูดพร้อมจูงแขนลูกเดินเข้าบ้านคำล่านั่งลงทั้งร้องไห้ทั้งเล่าเรื่องที่ผ่านมาการหลงไหลในเมืองใหญ่ชายหนุ่มที่ทอดทิ้งและความผิดหวังทั้งหมดคำแก้วยังคงเงียบน้ำตาคลอแต่หัวใจเต็มไปด้วยความรักและสงสารน้องเธอเตรียมอาหารอุ่นทั้งเครื่องให้แม่และน้องทั้งดูแลทุกอย่างราวกับไม่เคยเหน็ดเหนื่อยแม่เฒ่ากอดคำล่าแน่นน้ำตาไหลพราวลูกกลับมาก็เพียงพอแล้วพี่แก้วและแม่ก็ไม่เคยโกรธเจ้าคำล่าร้องไห้อย่างสุดเสียงหนูผิดไปแล้วหนูอกตัญญูหนูผิดเองแต่พี่ไม่เคยทิ้งหนูคำแก้วเข้าโอบกอดน้องพร้อมทั้งปลอบว่าอย่าร้องเลยมันเป็นเพราะโชคชะตาน้องไม่ผิดเลยคืนวันผ่านไปคำแก้วดูแลทั้งแม่และน้องคำล่าเริ่มเรียนรู้คุณค่าของความเรียบง่ายและความเสียสละที่พี่สาวทำให้ตลอดมาท่ามกลางเรือนไม้เก่าใต้ต้นสะเดาความรักและความผูกพันกลับคืนมาแม้บทเรียนจะเจ็บปวดแต่หัวใจทั้ง3คนยังอบอุ่นด้วยความเข้าใจและการให้อภัยไม่นานเด็กตัวน้อยก็ลืมตามาดูโลกพวกเขาได้ดูแลเขาอย่างทนุถนอมนับแต่นั้นมาคำล่าจึงเข้าใจถ่องแท้ถึงคำว่าแม่และรู้ว่าการยอมเสียสละยอมแลกทุกอย่างเพื่อคนที่รักคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ดังพี่แก้วเรื่องราวของคำแก้วและคำล่าได้ถูกเล่าต่อไปในหลายหมู่บ้านเป็นเรื่องราวเตือนใจว่าการฟุ่มเฟือยและการลืมบุญคุณนำมาซึ่งความทุกข์แต่ความรักและการให้อภัยสามารถเยียวยารักษาบาดแผลที่ลึกที่สุดได้